สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะวันนี้คุณครูเนตรนะคะจะพาเด็กๆเรียนหนังสือวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้นี่เองค่ะเปิดหนังสือตามคุณครูเนตรมาเลยนะคะตามมาเลยค่ะเราจะมาเรียนกันที่หน้า 25 นะคะเด็กๆให้เด็กเขียนตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายที่ถูกต้องนะคะในที่นี้นะคะเครื่องหมายต่างๆนะคะคุณครูเนตรนะคะจะมีคลิปวิดีโอการสอนให้เด็กๆได้ดูกันก่อนนะคะก่อนจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 นี้นะคะจะมีเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายเท่ากับตัวอย่างนะคะมีแอปเปิ้ลอยู่4ผลนะคะแล้วก็มีแอปเปิ้ลอยู่3ผลนะคะอ่านค่าได้ว่า4มากกว่า3นะคะคุณครูเนตรนะคะจะยกตัวอย่างให้เด็กดู2ข้อนะคะคือข้อที่1คือมังคุดนะคะฝั่งนี้นะคะฝั่งทางด้านซ้ายมือมีมังคุดกี่ผลคะนับค่ะ1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ลูกใช่ไหมคะเด็กๆก็แทนค่าด้วยตัวเลขลงไปนะคะคือเลข6นะคะต่อมาค่ะมาดูมังคุดทางด้านฝั่งขวามือค่ะว่ามีกี่ผลนับช่วยกันค่ะนับ1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ผลใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนแทนค่าโดยตรงตัวเลขเลยค่ะและทีนี้นะคะมาอ่านค่ากันนะคะมีเลข6กับเลข6ต้องใช้เครื่องหมายอะไรดีคะเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายใดดีคะ6กับ6ก็ต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมเรื่องเครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะอ่านค่าได้ว่า6มีค่าเท่ากับ6นะคะต่อมานะคะคือรูปของสับปะรดนะคะฝั่งทางด้านซ้ายมือมีสับปะรดกี่ผลคะนับ1 2มี2ผลใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข2ลงไปเลยนะคะสับปะรดทางด้านขวามือมีกี่ผลคะนับ1 2 3มีทั้งหมด3ผลเด็กๆก็เขียนเลข3ลงไปเลยค่ะและทีนี้นะคะมาอ่านค่ากันนะคะเลข2กับเลข3เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรดีคะเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายใดดีคะเก่งมากเลยค่ะเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมคะเลข2ย่อมน้อยกว่าเลข3ใช่ไหมคะอ่านได้ว่า2น้อยกว่า3นะคะแล้วอีก2ข้อนี้นะคะให้เด็กไปฝึกทำนะคะแล้วก็เขียนชื่อชั้นของตนเองนะคะถ่ายรูปผลงานของตนเองนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปผลงานของตนเองกลับคืนมาใน Google Classroom หรือใน LINE ก็ได้นะคะคุณครูเนตรรอตรวจอยู่นะคะไปทำกันเลยค่ะ